ชาวลัคนาราศีกรกฎได้รับอานิสงส์เต็มๆจากการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีในวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาดวงชะตาจะเปิดรับเอาอานิสงส์ผลบุญคุณงามความดีที่เคยสร้างไว้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความรักความเมตตาเอ็นดูช่วยเหลือสนับสนุนโดยในเดือนมิถุนายนนี้มีพระเคราะห์4ดวงที่ย้ายราศีได้แก่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวอังคารและพระเกตซึ่งพระเคราะห์4ดวงนี้จะส่งผลอย่างไรต่อเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภวาสนาและเรื่องต่างๆมารับชมคลิปนี้กันนะครับก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนชาวลัคนาราศีกรกฎหรือคนที่คุณรักให้ได้รับชมด้วยนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10มิถุนายนดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์และเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภยังคงโคจรอยู่ในเรือนวินาศอสังหาริมทรัพย์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเกิดมีปัญหาขึ้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมต่อเติมแต่ในด้านที่ดีจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้างหรือญาติพี่น้องและมีโอกาสได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆเป็นการทดแทนหลังจากวันที่10มิถุนายนเวลา 18:45 นาทีดาวศุกร์จึงจะได้ทำการโคจรย้ายออกจากเรือนวินาศไปกุมอยู่กับลัคนาและกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีสุภเคราะห์ใหญ่เรื่องราวอันใดที่สร้างปัญหาเกิดความวุ่นวายในชีวิตทำให้เหนื่อยทั้งแรงกายและแรงใจตามอิทธิพลที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์กำลังโคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงลัคนาอิทธิพลร้ายต่างๆเหล่านั้นจะคลี่คลายลงไปเป็นอย่างมากหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายราศีเข้าทับลัคนาเพราะได้ถึงตำแหน่งราชาโชคและต้านทานอิทธิพลร้ายจากดาวเสาร์ได้ซึ่งเพราะข้อคู่นี้เป็นเพราะข้อคู่ศัตรูดาวศุกร์จึงมีกำลังเหนือดาวเสาร์จะบังเกิดมีโชคลาภที่ได้มาจากสติปัญญาความรู้ความสามารถความชำนาญเฉพาะตนที่สั่งสมมาเป็นระยะเวลานานมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้มาจากต่างถิ่นต่างที่แดนไกลโดยโชคลาภอันนี้เป็นไปได้ทั้งสิ่งที่เป็นวัตถุจับต้องได้และเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เช่นสติปัญญาความรู้หรือคำแนะนำดีๆที่จะชักพาเราให้พบเจอกับความเจริญก้าวหน้าได้อีกทั้งตลอดปักแรกของเดือนมิถุนายนดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินและสินทรัพย์ก็ยังคงโคจรอยู่ในเรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภแต่ดาวอาทิตย์ก็ได้กุมอยู่กับดาวมฤตยูซึ่งหมายถึงเรื่องของการสูญเสียเป็นเทพเจ้าแห่งภัยอาเพศปรากฏว่าเมื่อมีโชคลาภได้มาแล้วก็ควรจะวางแผนจัดระบบระเบียบการรักษาทรัพย์อันนั้นหรือทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดการงอกเงยแทนที่จะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะครับโดยหลังจากวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ได้ทำการโคจรย้ายราศีจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนวินาศเป็นการย้ายราศีเข้าไปกุมอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการใช้คำพูดที่กำลังทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงพระราหูซึ่งเป็นพระคู่ศัตรูและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเรื่องของความเสียหายต้องระมัดระวังคำพูดให้มากการติดต่อสื่อสารการเจรจาการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบเพราะจะส่งผลเสียหายไปถึงเรื่องของทรัพย์สินชัดเจนที่สุดก็คือการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับระวังจะถูกหลอกถูกโกงด้วยเพราะพระราหูมีอำนาจค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นเกษตราธิบดีอีกทั้งดาวอาทิตย์ยังเป็นตัวแทนแห่งเกียรติยศชื่อเสียงความมีหน้ามีตาในสังคมเมื่อย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศมีโอกาสจะถูกนินทาใส่ร้ายให้ความหรือแทงข้างหลังเพราะข้ออีกดวงหนึ่งที่ย้ายราศีเป็นอันดับที่3ก็คือดาวอังคารนั่นเองซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการกระทำในรูปแบบต่างๆดาวอังคารยังคงโคจรเป็นเกษตราธิบดีให้คุณกับดวงชะตานะครับชาวลัคนาราศีกรกฎยังคงมีความกระตือรือร้นมีความขยันขันแข็งในการประกอบอาชีพการงานจะมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานจะมีโอกาสที่ดีในการตัดสินใจครั้งสำคัญกระทั่งวันที่21มิถุนายนดาวอังคารจะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะคือโชคลาภหรือผลประโยชน์หรือรวมไปถึงเรื่องของรายได้พิเศษได้ด้วยดาวอังคารเมื่อย้ายราศีแล้วยังเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ที่ก็โคจรทับลัคนาเป็นราชาโชค2ต่อเป็นโชคลาภที่มาจากเรื่องของการงานเป็นหลักนะครับแต่โชคลาภที่ว่านี้อาจจะได้มาแบบไม่สม่ำเสมอหรือไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ก็ยังถือว่าดีกว่าไม่ได้กำลังที่สำคัญที่สุดที่จะนำพาโชคลาภเข้าสู่ดวงชะตาก็มาจากดาวพฤหัสบดีที่ทับกับลัคนาและกุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นเอง
เพราะฉะนั้นให้เน้นกำลังของดาวพฤหัสบดีคือสติปัญญาความรู้ความสามารถของตนเองในระยะนี้หากมีสัพพะกำลังเท่าไหร่ให้ทุ่มแรงกายแรงใจแรงสติปัญญาให้เต็มที่จะเป็นตัวเปิดโชคลาภเข้าสู่ดวงชะตาเพราะข้อลำดับสุดท้ายก็คือพระเกตที่เคยโคจรรบกวนอยู่ในเรือนปัตตนิเกี่ยวกับเรื่องของความรักจะได้ทำการโคจรย้ายราศีในวันที่23มิถุนายนเป็นต้นไปเป็นการหลุดออกจากเรือนปัตตนิการย้ายราศีในครั้งนี้เข้าสู่เรือนอริเป็นเรือนของดาวพฤหัสบดีที่ทับกับลัคนาอยู่ให้ระมัดระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ถือว่าตัวเราเองเป็นคนนำพาเข้าสู่ชีวิตเรื่องของคนอื่นไม่ควรจะนำมาเป็นเรื่องของตนเองโดยเฉพาะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดให้มากนะครับเพราะพระเกตย้ายราศีแล้วไปเล็งกับดาวพุธซึ่งเกี่ยวกับคำพูดและพระราหูก็กำลังส่งอิทธิพลในฐานะที่ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงดาวพุธอีกต่างหากดาวพุธที่สถิตอยู่ในเรือนวินาศไปตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้บ่งบอกให้ชาวลัคนาราศีกรกฎพยายามพูดให้น้อยลงใช้คำพูดคำจาอย่างมีสติอีกทั้งยังต้องระมัดระวังอันตรายจากอำนาจมืดเล่ห์ร้ายขุนไสมนต์ดำอัปมงคลต่างๆจากอิทธิพลที่พระราหูโคจรอยู่ในเรือนมรณะความหมายเกษตราธิบดีของพระราหูซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บบ่งบอกได้ว่าหากใครมีโรคประจำตัวก็ยังเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังพยายามตรวจสุขภาพเป็นประจำในเรื่องของความรักดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิยังคงโคจรอยู่ในเรือนสุภะมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของการต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ส่วนคนที่กำลังโสดไร้คู่หลังจากวันที่10มิถุนายนเป็นต้นไปที่ดาวศุกร์ย้ายราศีทำมุมตรีโกณกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูจะไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เริ่มต้นคบหากับใครเป็นจริงเป็นจังโดยชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำถ้าจะเข้ากันได้ดีก็เป็นชาวลัคนาราศีธาตุดินได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีพฤษภและชาวลัคนาราศีกันนอกเหนือจากนี้ก็ต้องผูกดวงชะตามาเปรียบเทียบกันดูว่ามีพระเคราะห์ดวงอื่นโคจรในจุดที่ให้คุณให้โทษเกี่ยวกับเรื่องใดมากน้อยแค่ไหนใครที่ต้องการจะเทียบดวงชะตาหรือต้องการทราบเฉพาะเรื่องด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยก็สามารถติดต่อทางดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับระยะที่พระเคราะห์โชคใหญ่เริ่มทำการย้ายราศีเข้าทับกับลัคนาอีกทั้งดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็ย้ายราศีเข้าทับลัคนาในเดือนมิถุนายนนี้เป็นปรากฏการณ์ที่โคจรกลุ่มกันอยู่ในเรือนของดาวจันทร์ทับกับลัคนาอาจารย์จึงถือว่าดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวที่เราสามารถทำบุญสร้างกุศลในหมวดนี้เพื่อเสริมกำลังวาสนาดวงชะตาในหมวดนี้ได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน15รูปซึ่งเป็นกำลังของพระจันทร์หรือใช้เงินจำนวน15บาทหรือ15หารลงตัวเช่น15บาท30บาท45บาทไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำเช่นการบริจาคค่าน้ำประปาหรือการถวายค่าน้ำประปาให้กับวัดวาอารามองค์กรการกุศลการบริจาคน้ำดื่มการเจริญเมตตาภาวนาการหาโอกาสในการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่สมควรได้รับความช่วยเหลือการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางห้ามญาติซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระจันทร์ในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถเลือกทำเอาตามความพร้อมของแต่ละคนนะครับเมื่อทำแล้วให้ตั้งจิตตั้งใจระลึกนึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งที่อยู่ในตัวอยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราอีกไม่ช้าทั้งที่ยังมีสัญญาหรือหมดสัญญาต่อกันคือยังจำกันได้ลืมเลือนกันไปแล้วผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านได้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเป็นต้นแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานในท้ายนี้ก็ขอให้ความดีทั้งหลายจงมาส่งผลให้กับทุกท่านได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเลวร้ายคุณไสมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีสุภเคราะห์ใหญ่พระเคราะห์โชคใหญ่ทับกับลัคนาแบบนี้ก็หมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำนะครับขอให้ทุกท่านประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ